รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กันอีกแล้วนะครับน้องๆครับนอกจากการเรียนรู้ด้านวิชาการแล้วนะครับยังมีกิจกรรมต่างๆที่เสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่อีกมากมายเลยนะครับน้องๆต้องตามไม่ทันกันด้วยนะถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับลองมาติดตามที่ www.etvthai.tv กันได้เลยนะครับที่นี่รวบรวมแหล่งความรู้ไว้ให้หมดแล้วนะครับและในวันนี้ครูนนท์อาจารย์ชานนท์พันธภาจะมาเติมเต็มความรู้ในข้อสอบ A-Level วิชาชีววิทยากันต่อเป็นพาร์ทที่2นะครับพี่เมาว่าอย่ารอช้าครับไปลุยกันต่อได้เลยจ้าสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะคะก็คือพี่นนท์เช่นเดิมนะคะทีนี้เราจะมาสอนในรายวิชา A-Level ชีววิทยาของเรานั่นเองนะคะน้องที่ดูทางบ้านค่ะดาวน์โหลดเอกสารได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะ www.etvthai.tv นั่นเองนะคะดูกันได้เต็มๆดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาในช่อง YouTube ด้วยมีหมดทุกช่องทางนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องแรกค่ะทุกคนนี่เลยไหลเวียนโลหิตดังนั้นนะคะก่อนจะไปดูหัวใจเราดูเส้นเลือดก่อน มันจะมีศัพท์อยู่เล็กน้อยค่ะทุกคนฝากทุกคนตรงนี้นะคะเส้นเลือดในร่างกายเรานะคะจะมีอยู่ทั้งหมด3แบบด้วยกันเส้นเลือดแรกค่ะเราเรียกว่า artery นะคะทุกคนรู้จักดีแล้วค่ะคำว่า artery ของเรานะคะมีความหมายว่าอะไรใครตอบว่าหมายความว่าเม็ดเลือดแดงตีนะตีปากนะห้ามลูกเรียนกับพี่เราห้ามบอกว่าartery ไม่เลือดแดงอะไรเงี้ยไม่ได้ดูแบบไม่เก๋นะคะใช่ไหมไก่บอกแล้วนะคะดังนั้นค่ะถ้าจะตอบว่าเส้นเลือดอาร์เทอรี่เป็นเส้นเลือดอะไรต้องบอกว่าเป็นเส้นเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจค่ะนำเลือดออกจากหัวใจมีเส้นทางการไหลของเลือดออกมาจากหัวใจเนี่ยเรียกอาร์เทอรี่หมดส่วนเส้นเลือดเวนก็ตรงกันข้ามเลยค่ะก็คือนำเลือดเข้าหัวใจอันนี้เป็นความหมายจริงๆที่เราควรต้องเข้าใจนำเลือดเข้าแล้วก็นำเลือดออกนะคะทีนี้อีกเส้นเลือดหนึ่งค่ะเส้นเลือดฝอยของเราหรือ capillary นะคะ capillary ของเราหรือเส้นเลือดฝอยตรงนี้ก็น่ารักนะคะก็เป็นเส้นเลือดที่อยู่ระหว่างเส้นเลือดแดงแล้วก็เส้นเลือดดำนั่นเองนะคะอยู่ระหว่างเวงกับอาร์เทอรี่เนาะพันอยู่รอบๆอวัยวะพันอยู่รอบๆเซลล์ต่างๆนะคะเพื่อทำให้มันแบบเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างอวัยวะกับน้ำเลือดกับเซลล์กับน้ำเลือดของเรานึกออกปะสมมติถ้าเป็นเส้นเลือดฝอยที่ต่อมาจากเส้นเลือดแดงเส้นเลือดแดงก็เอาอะไรลูกเอาอาหารเอาออกซิเจนมาถูกไหมคะเอามาเลี้ยงกับเซลล์ก็ผ่านเส้นเลือดฝอยแล้วก็มีการแพร่มีการออสโมซิสเข้าไปในเซลล์เราพอเซลล์เราได้รับปุ๊บเซลล์เราก็เอาของเสียออกมาเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาผ่านเส้นเลือดฝอยเหมือนกันแล้วก็กลับเข้าเส้นเลือดเวนประมาณนี้ดังนั้นเราเลยบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเส้นเลือดอาร์เทอรี่เนี่ยจะเป็นเส้นเลือดแดงเนาะก็คือมีออกซิเจนสูงส่วนเส้นเลือดเวนเป็นเส้นเลือดดำเพราะมีออกซิเจนต่ำนั่นเองนะคะเขาพูดอย่างนั้นก็ได้ไม่ผิดมากไม่ผิดมากแต่ผิดไหมผิดนิดนึงนะคะดังนั้นมี3เส้นทีนี้อันดับถัดมาทุกคนดูดีๆก่อนมันมีผนังเหมือนกันเส้นเลือดไหนผนังหนากว่ากันง่ายมากดูจากรูปรู้เลยนี่ค่ะเส้นเลือดอาร์เทอรี่ผนังหนากว่าทำไมถึงต้องหนากว่าจำง่ายๆว่ามันออกมาจากหัวใจถูกไหมคะดังนั้นมันมีแรงดันที่เยอะหัวใจมันบีบเลือดแบบตุบตับตุบตับตุบตับกึก
อย่างเงี้ยหรอปะแรงดันมันเยอะพอแรงดันมันเยอะปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะมันแรงอ่ะถ้าเราโดนปาดคอนึกออกปะแบบเลือดจะพุ่งแรงมากแบบเอามาอย่างนี้เลยนึกออกปะมันน่ากลัวไก่หักคอไม่ต้องไก่ไม่มีเลือดแกเป็นซอมบี้มันก็จะเลือดพุ่งออกมาเลยนึกออกปะเพราะแรงดันมันเยอะมากหัวใจมันบีบตัวแรงดังนั้นผนังมันต้องหนามากไม่งั้นมันจะฉีกขาดได้ส่วนเส้นเลือดเวนไหลเข้าหัวใจเอื่อยๆค่อยๆมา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 นึกออกปะดังนั้นมันจะแบบผนังไม่จำเป็นต้องหนามากเท่าแต่มันไหลเอื่อยๆนี่แหละค่ะมันเลยมีวาล์วนะคะซึ่งวาล์วตรงนี้นะคะแถวบ้านเราเรียกว่าลิ้นกั้นลูกมันจึงเป็นเส้นเลือดที่เหมือนว่าเฮ้ยมีลิ้นกั้นมันนะคะมีลิ้นกั้นมันแต่ก็ไม่ทุกอันหรอกเดี๋ยวมันจะมีตัวยกเว้นที่มันมักจะถามในข้อสอบเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้เอาคร่าวๆก่อนเนาะว่าอาร์เทอรี่ลักษณะเป็นยังไงและเวลักษณะเป็นอย่างไรนะฮะส่วนเส้นเลือดฝอยเนื่องจากมันต้องเล็กมันต้องบางมันต้องมีพื้นที่ผิวรวมกันเยอะที่สุดเพื่อเพิ่มอัตราการแลกเปลี่ยนแก๊สให้ได้มากที่สุดนึกออกปะมันก็เลยเล็กสุดบางสุดผนังบางสุดนั่นเองนะฮะได้เนาะสีดูสีกันบ้างทุกคนคิดว่าทุกคนชูแขนขึ้นมามองเห็นเส้นเลือดตัวเองไหมลูกอย่างเงี้ยเส้นเลือดเขียวๆปื๊ดๆเลยซูมเข้ามาค่ะซูมเข้ามา อย่าซูมเยอะค่ะหลุมสิวซูมเสร็จปุ๊บเห็นนี่ไงมันเขียวมากเส้นเลือดเนี้ยเวนหรืออาร์เทอรี่ลูกเวนนะนึกออกปะเป็นเส้นเลือดเวนมันเลยสีเข้มๆค้ำๆเขียวๆเพราะว่าออกซิเจนมันต่ำแต่เส้นเลือดอาร์เทอรี่เนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกส่วนใหญ่เพราะว่ามันอยู่ลึกเข้าไปแล้วเวลาที่หมอพยาบาลหรือใครก็แล้วแต่เจาะเลือดเราจิ้มจึ๊กเราก็ต้องจิ้มเส้นเลือดเวนนี่แหละเพราะว่าแรงดันมันน้อยเพราะว่าถ้าจิ้มอาร์เทอรี่เกิดอะไรขึ้นถ้าจิ้มปุ๊บมันพุ่งย้อนกลับมาเลยค่ะเข็มทะลุเข้าหน้าเราอีกทีนึงหรอปะมันจะต้องเกิดแรงดันย้อนกลับมาแน่ๆดังนั้นจิ้มเวนนี่แหละนะง่ายสุดเนาะแต่ตัวหลักๆของเราคือหัวใจทีนี้เราจะดูหัวใจกันก่อนนะฮะเกินนำอีกรอบหนึ่งค่ะหัวใจในระบบหัวใจของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกัน4รูปแบบ4ก็ได้แล้วแต่อันแรกค่ะคือสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจ2ห้องอันนี้พูดได้ฟังคร่าวๆนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เน้นหลังๆไม่เน้นแล้วเช่นปลาเราจะเห็นว่าปลาจะมีหัวใจแค่2ห้องเท่านั้นเองนะคะคือ atrium 1 ventricle 1ดังนั้นเส้นเลือดที่มันผ่านหัวใจของปลาค่ะมันจะเป็นเส้นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเสมอหรือเลือดดำทั้งหมดเพราะว่าอะไรมันจะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เหงือกจินตนาการสมมตินี่เป็นตัวปลาเป็นไงวาดเหมือนซะด้วยนี่คือเหงือกปลาเส้นเลือด ที่ผ่านปลาเนี่ยมันยังไม่ได้แลกเปลี่ยนแก๊สที่เหงือกถูกปะแล้วพอแลกเปลี่ยนแก๊สที่เหงือกเสร็จปุ๊บมันจะไปเลี้ยงร่างกายก่อนที่จะเข้าหัวใจของมัน2ห้องแบบนี้นี่คือหัวใจดังนั้นหัวใจปลาจึงเป็นหัวใจที่มีเฉพาะเส้นเลือดออกซิเจนต่ำเท่านั้นที่ไหลผ่านนั่นเองพวก2ห้องพวกชั้นต่ำที่สุดแล้วน่ากลัวมากต่อมาค่ะเป็นสัตว์ที่มีหัวใจ3ห้องแบบนี้ห้องเอเทรียมด้านบนนะคะเอเทรียมซ้ายและขวาแล้วมีห้องด้านล่างคือเวนทริเคิลห้องเดียวดังนั้นหมายความว่าเลือดเสียเข้ามาไปลอกเลือดที่ปอดที่ผิวหนังอะไรก็ว่าไปกลับมาใหม่เลือดในห้องเวนทริเคิลค่ะมันจะปนกันก็คือเลือดทั้งดีและไม่ดีออกซิเจนสูงออกซิเจนต่ำปนกันในห้องเวนทริเคิลได้เลยถูกไหมดังนั้นหัวใจ3ห้องหรือสัตว์ที่มีหัวใจ3ห้องแบบเนี้ยก็เลยมีโอกาสปนกันของเลือดดำและเลือดแดงมันก็เลยต้องมีอวัยวะเพิ่มพิเศษในการแลกเปลี่ยนแก๊สเพื่อให้แบบออกซิเจนมันเยอะที่สุดดังนั้นกลุ่มนี้ก็ได้แก่กลุ่มอะไรพวกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองพวกกบแอนเดอร์แก๊งมันสามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้ที่ผิวหนังมันได้ด้วยนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเขาได้ด้วยนึกออกปะนั้นเห็นว่าผิวหนังก็จะลื่นๆเมือกๆเพื่อใช้ในการแพร่ของออกซิเจนนั่นเองและกลุ่มหนึ่งค่ะกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานนะฮะมันจะมีหัวใจ4ห้องก็จริงลูกแต่ว่าห้องด้านล่างค่ะเหมือนมันจะเชื่อมกันไม่สนิทก็คือจะเรียกว่า4ห้องไม่สมบูรณ์ก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็มีโอกาสปนกันเหมือนกันลูกแต่ปนกันไม่ได้มากเท่ากับ3ห้องแต่ก็ปนนึกออกปะแต่ทีนี้สัตว์เลื้อยคลานตัวพิเศษเช่นจระเข้สัตว์ปีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ตัดในลูกด้วยน้ำนมอย่างพวกเราค่ะก็จะมีหัวใจ4ห้องแบบสมบูรณ์ถูกไหมฮะมันก็เลยจะทำให้ลูกหาไม่มีการปนกันแล้วนึกออกปะแต่ถ้าจะจำก็คือจำกลุ่มนี้คือจำกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแล้วกันเพราะว่ามนุษย์อย่างเราก็อยู่ในกลุ่มหัวใจ4ห้องแบบนี้
จ้าห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3แล้วห้องที่4ทีนี้อันดับแรกเลยค่ะในการมองหัวใจนะคะให้นึกถึงว่าอุ๊ยเราหันหน้ามองหาเพื่อนแล้วมองหน้ากันโบ๊ะบะยิ้มให้การส่งสายตานะคะแต่ว่าอย่าด่าเพื่อนนะคะทีนี้หัวใจเพื่อนจะตรงกันข้ามกับหัวใจเรานิดนึงถูกปะฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งด้านขวาฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งด้านซ้ายก็คือ left แล้วก็ right นะฮะ right แล้วก็ left นะฮะอันดับแรกต้องบอกก่อนหัวใจห้องด้านบนคือห้องที่เรียกว่า atrium ก็ได้นะฮะห้องด้านบนซ้ายและบนขวานะฮะเรียก atrium นะฮะตรงนี้นะ atrium ห้องด้านล่างเรียก ventricle ดังนั้นสมมติว่าเราอยากจะจำนะคะเราอาจจะจำเป็นแบบเอเทรียมของเราแหลมๆด้านบนเวนิเคิลแหลมๆอยู่ด้านล่างก็ได้แต่ว่าจริงๆมันก็ผิดหลักนิดนึงเพราะว่าจริงๆเอเทรียมไม่ได้แปลว่าห้องบนเวนิเคิลก็ไม่ได้แปลว่าห้องล่างเอเทรียมความหมายที่แท้ทรูของเขานะครับความหมายที่แท้นะความหมายที่แท้ของเขาก็คือว่ามันเป็นห้องทำหน้าที่ในกระบวนการรับเลือดค่ะมันทำหน้าที่ในการรับเลือดที่เข้ามาสู่หัวใจและเวนิเคิลค่ะก็ทำหน้าที่ในการบีบตัวเพื่อส่งออกเลือดนะคะออกนอกหัวใจไปไหนก็ไปเช่นออกหัวใจไปปอดออกจากหัวใจไปเลี้ยงร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เวนทิเคิลในการรับเลือดก็คือเอเทรียมในกระบวนการรับเลือดคืออะไรคะคลายตัวรับเลือดมานั่นเองดังนั้นจะมีไทม์ไลน์อยู่ค่ะง่ายๆเลยอันดับแรกเลือดที่ผ่านการใช้งานจากร่างกายแล้วจะเป็นเลือดเสียเลือดออกซิเจนต่ำก็จะเข้ามาที่หัวใจห้องไลท์เอเทรียมค่ะหรือบนขวาของเรานั่นเองผ่านเส้นเลือดอยู่1เส้นก็คือเส้นเลือดดำที่ใหญ่ที่สุดเราเรียกว่าเวนาคาวาแต่เราจะแบ่งย่อยๆเป็น2อันมาจากเหนือหัวใจขึ้นไปเช่นแขนเช่นหัวเราจะเรียกว่า superior หรือ superior เวนาคาวาคือเหนือลงมาที่หัวใจอีกอันหนึ่งต่ำหัวใจลงไปเช่นตัวเช่นขาเราเรียกว่า inferior เวนาคาวาแต่ทั้ง2อันจะมาเจอกันก็คือมาเจอกันที่ห้องบนขวาจะคลายตัวรับเลือดแบบดึงเลือดมาวู้แบบนี้ นี่คือหัวใจนะสูบเลือดมาแบบนี้เลยทีนี้หัวใจห้องบนก็จะบีบตัวหัวใจห้องล่างก็จะคลายตัวต่อเพื่อส่งเลือดจากห้องบนขวามาล่างขวานะคะทีนี้หัวใจห้องล่างก็จะบีบตัวปิดนะฮะบีบปิดเลือดก็จะออกไปค่ะไปยังปอดเพื่อไปกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สไปฟอกเลือดอะไรก็ว่าไปนะเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเองซึ่งเส้นเลือดที่นำเลือดไปปอดแน่นอนมันออกจากหัวใจถูกไหมคะออกจากหัวใจเราต้องเรียกว่าอาร์เทอรี่ค่ะมันคือ2เส้นนี้ลูกอาร์เทอรี่ซึ่งปอดเองก็จะมี2อันถูกปะมีซ้ายปอดซ้ายและปอดขวานึกออกปะแต่มันจะเป็นเส้นเลือด pulmonary artery เหมือนกันเพราะpulmonary pulmo แปลว่าอะไร pulmo แปลว่าเกี่ยวข้องกับปอดลูกหาเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับปอดนั่น pulmonary artery ก็คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจไปปอดเราก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ที่เราบอกartery เป็นออกจากหัวใจมันจะได้ใช้ในความหมายนี้ได้เพราะว่า artery เป็นเส้นเลือดแดงไม่ได้ในกรณีเส้นนี้เนื่องจากว่ามันยังไม่ได้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเพิ่งออกจากหัวใจไปเองดังนั้นตรงนี้จะเป็น pulmonary artery จึงเป็น artery เส้นเดียวเลยค่ะที่บรรจุเลือดออกซิเจนต่ำอยู่เส้นเดียวเลยเป็น artery เส้นเดียวเลยนะฮะและเช่นเดียวกันค่ะและเป็นแก๊สที่ปอดเสร็จเรียบร้อยแล้วหายใจเข้าลมหายใจเข้าลมหายใจออกเอาออกซิเจนเข้าไปเรียบร้อยเติมเข้าไปแล้วออกซิเจนจะกลับเข้ามาที่ pulmonary vein ค่ะนี่เลย2เส้นนี้นะคะซ้ายและขวาเหมือนเดิมเวนเข้าหัวใจ pulmonary เกี่ยวกับปอดออกจากปอดเข้าหัวใจจึงเป็นเวนเส้นเดียวค่ะที่มีออกซิเจนสูงอย่างนี้นั่นเองนะฮะนั้น2เส้นนี้ยกเว้นฝากจำเพิ่มเติมก็กลับเข้ามาห้องบนซ้ายก็ลงมาที่ล่างซ้ายหรือ ventricle ซ้ายนั่นเองและ ventricle ซ้ายจะเห็นว่าผนังจะหนามากมันก็จะบีบตัวบึ๊บเมื่อกี้บีบตัวปิ๊บอันนี้บีบตัวบึ๊บเพราะว่าอะไรลูกมันจะบีบตัวไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไปเลี้ยงยันหัวจนปลายเท้าของเราได้แรงดันจะสูงมากจะบีบบึ๊บบึ๊บบึ๊บซึ่งก็จะออกจากหัวใจด้วยเส้นเลือดแดงที่ใหญ่ที่สุดเราเรียกว่าเอออร์ตา
เหมือนเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เส้นเลือดดำที่ใหญ่ที่สุดที่เข้าหัวใจมาเรียกเวนาคาวามี2เส้นบนล่างออกจากหัวใจตรงนี้ค่ะเรียกเอออตาซึ่งตรงนี้แหละจึงเรียกเป็นบริเวณที่เรียกว่าขั้วหัวใจดังนั้นสมมติว่าเกิดอันตรายโดนยิงตัดขั้วหัวใจอ้อเป็นไงลูกเราจะตายทันทีเราจะเสียชีวิตทันทีเลยเพราะว่าเลือดออกเยอะมากมันจะมีโอกาสรอดน้อยมากดังนั้นหัวใจเราเก็บไว้ให้ดีนะคะอย่าให้ใครว้าวทีนี้อีกนิดนึงในหัวใจมันไม่ได้มีแค่ทางเดินการไหลแบบนี้ค่ะมันจะออกไปยันสิ่งที่มันกั้นหัวใจอยู่เราเรียกว่าลิ้นค่ะลิ้นกั้นหัวใจต้องบอกก่อนนะคะมันจะมีทั้งหมด2ชุดด้วยกันนะคะตามนี้เลยชุดที่1นะคะจะพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นลิ้นที่เรียกว่ากั้นระหว่างห้องบนและห้องล่างค่ะพี่เขียนสรุปก็คือบนล่างแบบนี้นะกั้นระหว่างห้องบนและห้องล่างค่ะห้องบนเรียก atrium ห้องล่างเรียก ventricle นั้นเรียกย่อว่า AV valve ได้เลยหรือ arterioventricular valve ก็ได้ซึ่งย่อๆว่า AV valve ถูกไหมคะฉะนั้นกั้นระหว่างห้องบนและห้องล่างมันก็จะมีซ้ายและขวาถูกไหมคะมันก็จะแบ่งเป็นถ้าห้องด้านขวาจะเห็นตรงนี้ค่ะคือห้องนี้จะมี3แฉกแบบนี้นะคะมันจะมี3แฉกเราจะเรียกว่าไตรคาสปิดวาล์วค่ะมีอยู่แล้วขออนุญาตไม่เขียนนะขออนุญาตลบนะคะให้ยัดซูมให้น้องดูเองเราเรียกว่าไตรคาสปิดวาล์วส่วนด้านซ้ายจะมี2แฉกเราเลยเรียกว่าไบคาสปิดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไบคาสปิดพี่ก็เห็นเฉพาะหนังสือหลักสูตรไทยนะถ้าเราไปอ่านเท็กซ์บุ๊กหรืออ่านหนังสือต่างประเทศเขาจะใช้คำว่าไมทอลวาล์วกันแต่ให้รู้ไว้ว่ามันคือไบคาสปิดนั่นแหละเพราะว่าเราเรียกอีกฝั่งหนึ่งว่าไตรอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องไบถูกปะมันดูสวยกว่านะฮะนั้นอันเนี้ยเป็นกั้นระหว่างห้องบนและห้องล่างเวลาที่ห้องล่างบีบตัวจินตนาการตามนะคะห้องล่างบีบตัวปิ๊บบีบตัวบึบเลือดจะได้ไม่ไหลย้อนกลับขึ้นไปห้องบนจะได้ไหลออกไปนอกหัวใจแทนนึกออกปะอีก2เส้นค่ะเป็นเส้นที่กั้นระหว่างหัวใจกับด้านนอกคือไม่ให้เลือดจากข้างนอกเนี่ยไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวใจเวลาที่หัวใจเราบีบตัวแล้วส่งเลือดไปห้องด้านล่างนึกออกปะหัวใจห้องบนน่ะมันต้องส่งเลือดไปห้องด้านล่างต่อถูกไหมคะหรือห้องด้านล่างเนี่ยต้องบีบออกนอกหัวใจถูกไหมขอโทษค่ะห้องด้านล่างต้องบีบออกนอกหัวใจดังนั้นเวลาที่ห้องด้านล่างมันคลายตัวรับเลือดจากห้องบนมานอกหัวใจเลยไม่ไหลย้อนกลับเข้ามาด้วยนึกออกปะมันก็จะมีแบ่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเหมือนเดิมฝั่งขวามันกั้นระหว่างที่มันจะไปปอดถูกไหมคะเราเลยเรียกว่า pulmonary valve pulmonary valve pulmonary แปลว่าเกี่ยวข้องกับปอดนะคะอีกอันนึงเราเรียกว่า aortic valve เพราะว่ากั้นระหว่างหัวใจด้านซ้ายที่จะไป aorta นั่นเองประมาณนี้จบแล้วนะคะระหว่างเรื่องของหัวใจหลอดเลือดแล้วก็ลิ้นหัวใจนั่นเองค่ะมันอาจจะมีเสริมในเรื่องของหมู่เลือดได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาดูหมู่เลือดกันอีกทีหนึ่งเราจะไปตะลุยโจทย์กันก่อนเลยนะคะโจทย์จริงมาปีละ1ข้อเลยข้อ1ถือดึงพร้อมนะเริ่มค่ะการหมุนเวียนเลือดของมนุษย์เป็นดังแผนภาพ A B C D E F G แทนส่วนของหัวใจ X และ Y แทนหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจและหลอดเลือดที่เข้าสู่หัวใจตามลำดับมีออกแล้วก็เข้าดังนั้น X คือออกถ้าออกจากหัวใจแสดงว่า X ไปเลยลูกน่าจะเป็นเอออต้าไหมออกจากหัวใจแล้วไปอวัยวะถูกป่ะเขียนไว้ก่อนเลยเราฉลาดไงเราเติมไปก่อน Y เข้าสู่หัวใจแต่เข้าสู่หัวใจมาจากปอดY ต้องเป็น pulmonary แหละแต่ pulmonary อะไรล่ะเข้าหัวใจต้องเป็น vein ดังนั้นมันเป็น pulmonary vein นะคะพูดเวียนเบาๆนะคะเดี๋ยวแม่ตกใจทีนี้ได้ละแค่นี้แหละ A B C และ D ทุกคนมาเติมกันก่อนว่ามันเป็นห้องบนซ้ายล่างซ้ายบนขวาล่างขวาถูกไหมคะมันเข้ามาห้องบนก่อนแน่นอนนั้น A เนี่ยต้องเป็นบนต้องเป็น atrium แน่ๆถูกไหมคะและมันก็เข้ามาทางฝั่งด้านอะไรคะฝั่งด้านขวาพี่เขียน RA นะคะก็คือ live atrium บนขวานะบนขวาก็ต้องลงมาล่างขวานะคะพี่เขียน ventricle ขอโทษค่ะผิด live ventricle นะพี่เขียน RV นะไปปอดอันนั้นตรงนี้ก็เป็น pulmonary เหมือนกันค่ะแต่เป็น pulmonary artery นั่นเอง
จากปอดเข้ามาห้องบนค่ะห้องบนก็เอเทียมเหมือนกันแต่ต้องเป็นด้านฝั่งซ้ายและก็ left atrium แล้วก็ส่งมาที่ left ventricle นั่นเองนะคะแล้วก็ออกไป aorta ดังนั้นโจทย์บอกว่าข้อ 1 แรงดันเลือดใน y สูงกว่า x ใน y ออกจากปอดมาไหลเอื่อยๆเฉยๆมายกเว้นพิเศษทุกคนนิดนึงเส้นเลือด y ค่ะเป็นเวนที่ไม่มีลิ้นกั้นด้วยจดเพิ่มนะหามีลิ้นไม่นะคะเพราะว่ามันไหลเอื่อยอยู่แล้วมากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้เอื่อยมากเท่ากับเวนอื่นๆแหละเพราะว่าหัวใจมันจะดึงเข้าไปอยู่จากปอดเนอะออกจากปอดมาแล้วหัวใจมันดึงมันมีอวัยวะดึงอยู่มันก็จะเป็นเวนที่ไม่มีลิ้นเพราะถ้ามีลิ้นกั้นเนี่ยมันจะไหลช้ากว่าเดิมแต่ลิ้นมันป้องกันไม่ให้ไหลย้อนกลับแต่มันก็ทำพอมันมีอะไรเกะกะเนอะปะแต่ว่าหัวใจบอกฉันรีบใช้มาเร็วๆไม่ต้องมีลิ้นแต่ถามว่า y จะสูงกว่า x ได้ไหมในแรงดันในช้อย1ก็ไม่จริงตัดทิ้งนะคะช้อย2 x และ y เป็นหลอดเลือดอาร์เทอรี่ y เป็นเวนเห็นไหมคะมันออกประเด็นเดิมๆเลยค่ะก็ผิดข้อ3ค่ะถ้า a บีบตัวเลือดจะผ่านลิ้นไบคาสปิดเข้าสู่ b ฝั่งด้านขวามี3แฉกต้องลิ้นไตรคาสปิดค่ะไม่ใช่ไบเห็นไหมคะถ้าเราจำได้นะตอบได้แต่ปัญหาก็คือยังจำบ่ได้ ข้อ 4 ค่ะถ้า d doc บีบตัวผ่านลิ้น aortic semilunar เข้าสู่ x ก็คือ aorta aortic valve นั่นเองถูกต้องเลยค่ะในตัวเลือกที่ 4 นั่นเองข้อ 5 ก่อนเลือดที่เข้าสู่ B bird จะมีความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าเลือดที่เข้าสู่ C cat B bird คาร์บอนไดออกไซด์ต้องสูงอยู่แล้วล่ะเพราะว่ายังไม่ผ่านปอดเลยนะคะ7 ไป 1 ข้อง่ายไหมง่ายข้อต่อไปจะเป็นหมู่เลือดและย้อนกลับไปดูนิดนึงโลกหมู่เลือดระบบ ABO ของเรานะคะมี2ระบบเนาะมี ABO แล้วก็มีโอกาสออกหมู่เลือด RH ได้บ้างแต่ไม่ค่อยเยอะมากแต่มีออกผสมกันแหละเป็นถ้าจะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วนะคะ ABO ของเราคืออะไรคะเราจะมีหมู่เลือด3หมู่4หมู่เนาะหมู่ A หมู่ B หมู่ AB และหมู่ O แบ่งยังไงค่ะเราแบ่งตามแอนติเจนที่อยู่บริเวณของผิวเม็ดเลือดแดงของเขาซึ่งแอนติเจนมี2แบบคือ A ไม่ A ก็ B ดังนั้นเราจะเห็นว่าหมู่ AB ค่ะเป็นหมู่ที่มีแอนติเจนอยู่บนผิวเม็ดเลือดแดงทั้ง A และ B เลยก็เลยเป็นหมู่ AB ทีนี้พอมีแอนติเจน2อันแอนติบอดีที่อยู่ในพลาสมาหรือในน้ำเลือดนะคะก็เลยไม่มีเลยตรงกันข้ามหมู่ O ค่ะไม่มีแอนติเจนอะไรเลยเป็นเม็ดเลือดแดงกลมๆเกลี้ยงๆเลยมีแอนติบอดีทั้ง A และ B ดังนั้นหมู่ A ค่ะมีแอนติเจน A มีแอนติบอดี B หมู่ B แอนติเจน B แอนติบอดี A มันก็จะมีหลักการให้เลือดอยู่ง่ายๆทุกคนจดตามได้เลยนะหลักการให้เลือดของเราก็คือแอนติเจนของคนให้ห้ามตรงนะคะห้ามตรงกับแอนติบอดีของคนรับค่ะอีกครั้งหนึ่งแอนติเจนของคนให้ห้ามตรงกับแอนติบอดีของคนรับดังนั้นเอาง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าพี่หมู่เลือด A พี่มีแอนติเจน A ถูกปะให้หมู่เลือด B ได้ไหมล่ะไม่ได้เพราะหมู่เลือด B มีแอนติเจน B และมีแอนติบอดี A รออยู่ในพลาสมาแล้วดังนั้นถ้ามันตรงกันปุ๊บแอนติเจนจับกับแอนติบอดีตุ้มมันจะตกตะกอนนั้นคนที่รับสมมติพี่รับเลือดมาพี่ก็จะแบบเลือดตกตะกอนแล้วพี่มีโอกาสเสียชีวิตได้นั่นเองนึกออกปะดังนั้นห้ามเด็ดขาดเราเลยเห็นว่าหมู่ AB ค่ะมีแอนติเจนทั้ง2อันเลยให้ใครไม่ได้เลยให้ O ก็ตรง2ตัวเลยให้ A ก็ตรงตัวหนึ่งให้ B ก็ตรงตัวหนึ่งตกตะกอนหมดนั้นคนหมู่ AB ดีอยู่นะ ให้ใครไม่ได้เลยรับได้หมดเลยแต่หมู่ O ค่ะใครหมู่ O เหมือนพี่บ้างคะหมู่ O ค่ะเขาบอกว่าเป็นหมู่เลือดของแบบหมู่เลือดนางฟ้าหมู่เลือดของการเกิดเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะว้าวเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าคนที่เป็นหมู่ O รับใครไม่ได้นะแต่ให้ได้ทุกหมู่เลยเพราะเนื่องจากว่าเราไม่มีแอนติเจนเลยยังไงก็ไม่ตรงให้ O ด้วยกันก็ได้ให้ A ให้ B ให้ AB ด้วยกันก็ได้
นะคะประมาณนี้ซึ่งมันจะออกอีกอันนึงคือหมู่เลือด RH มี 2 แบบค่ะคือ RH บวกและ RH ลบคนไทยส่วนใหญ่ค่ะ199.997ก็คือเยอะอะเกือบ 100% เป็น RH บวกส่วนใหญ่นะดังนั้นมันมีข้อดีหนึ่งเราที่เป็น RH บวกอย่างพวกเราสามารถสร้างแอนติเจนได้ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ตำรานะบางตำราเรียกแอนติเจน RH แต่ที่พี่เจอบ่อยๆเขาจะเรียกแอนติเจน D-Doc หรือแอนติเจน D นะคะแต่เราไม่ต้องสนใจก็ได้สนใจแค่ว่ามันเป็นแอนติเจนทีนี้มันจะมีปัญหาในกรณีเดียวค่ะกรณีที่คุณพ่อและคุณแม่แต่งงานกันและคุณแม่นั้นเป็น RH ลบคุณแม่เป็นส่วนน้อยคุณพ่อเป็น RH บวกนะฮะพ่อเป็น RH บวกแล้วลูกดันเป็น RH บวกเหมือนคุณพ่อค่ะลูกก็จะสร้างแอนติเจนได้ถูกป่ะฮะเป็น RH บวกลูกสร้างแอนติเจนมาให้แม่โดนแอนติเจนมาโดนสิ่งแปลกปลอมมาแม่สู้ฉันต้องสู้แม่สร้างแอนติบอดีมาเลยค่ะเป็นยังไงลูกเป็นยังไงคะเจอแอนติบอดีเข้าไปกระอักเลือดลูกตายแทงแต่โชคดีค่ะยังมีทางออกยังมีโอกาสรอดลูกจะยังไม่ตายในคนแรกเพราะว่ากว่าแม่จะสร้างแอนติบอดีมาได้อะเหมือนลูกคนแรกจะคลอดออกไปก่อนมันจะรอดตายแต่ถ้าลูกคนที่สองน้องเราเฮ้ยเป็นบวกเหมือนพ่ออีกเกิดอะไรขึ้นไงแม่บอกฉันมีแอนติบอดีรอแล้วเธอสร้างมาฉันสร้างกลับทันทีจะเกิดภาวะแท้งในครรภ์ทันทีลูกจะตายนึกออกปะนั้นถ้ามีอย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ยมี RH บวกเหมือนพ่อได้คนเดียวคนที่เหลือต่อไปจะเป็นลบเหมือนแม่ได้หมดเหรอนึกออกปะแค่นี้แหละดังนั้นพอมันตรงกันปุ๊บมันก็จะมีคนที่เป็นหมู่เลือด ABO เช่น O ลบ O บวก A ลบ A บวก AB ลบ AB บวกมีผลเหมือนกันในกระบวนการให้เลือดเพราะหลักการให้เลือดนะอย่าลืมนะแอนติเจนของคนให้ห้ามตรงกับแอนติบอดีของคนรับนั้นให้ปุ๊บจับกันตกตะกอนคนรับตายนะมีโอกาสเสียชีวิตได้สูงตราบที่ยังมีช่องทางให้รอดไปได้จงก้าวต่อไปจินตนาการเป็นรากของความฝันการลงมือทำเป็นฐานของความจริง2ประโยคที่พี่เอพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับมาจากหนังสือเล่มนี้ครับ2แขนที่กอดโลกเดี๋ยวเราต้องมาถามอาจารย์ว่าทำไมต้อง2แขนที่กอดโลกครับอาจารย์หนังสือเสริมกำลังใจชุดที่ 5 ของคุณวินเลวารินนะคะ2แขนที่กอดโลกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงว่ากอดโลกเราอยู่ในโลกแต่ว่ากอดโลกเนี่ยมันคืออยากจะอยู่ในโลกนี้อยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุขค่ะหนังสือให้กำลังใจค่ะทำไมอาจารย์ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้มาในวันนี้ครับค่ะหนังสือชุดกำลังใจเสริมกำลังใจชุดที่ 5 ของคุณวินเลวารินนะคะถ้าเกิดเราจะพูดถึงผู้เขียนเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลซีไรท์ถึง2 ครั้งฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีมุมมองในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการหักมุมนะคะยกตัวอย่างเช่นหนังสือเรื่องประชาธิปไตยบนเส้นขนานค่ะก็เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลเป็นนวนิยายที่ได้รับรางวัลถ้าเกิดชื่อหนังสือเล่มนี้คงจะพวกคอนักอ่านคงจะไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเรื่องลักษณะนี้มันจะเป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้คนที่มีชีวิตอยู่แล้วก็รักโลกนะคะรักที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในการดูแลในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของสัตว์และการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ครับที่ผมอ่านมาเนี่ยคร่าวๆที่ผมชอบอย่างเช่นตอนหนึ่งที่เป็นเรื่องของตอนที่ชื่อว่ามาราธอนเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจว่าตัวเองไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ยทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยคุณวินเนี่ยได้พยายามนำเสนอว่าจริงๆชีวิตเราแข่งขันตั้งแต่ปฏิสนธินะครับแล้วก็สู้แล้วก็มาตลอดมันไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะฮะแล้วก็เปรียบเสมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าเป็นการแบบวิ่งมาราธอนถ้าเกิดว่ามีคนนำเราไปเนี่ยแต่เรายังวิ่งอยู่เนี่ยเราก็ชนะแล้วเราชนะตัวเองว่าเราดูว่าวิธีการวิ่งของเราเนี่ยทำอย่างไรให้เราไม่สะดุดล้มคือมันเป็นความคมในเรื่องจริงที่เขาหยิบมา
จุดเด่นของคุณวินเรียวริน ครั ก็ บ คือเรื่องของการใช้ภาษา ครับ เขาบอกว่าคุณวินเนี่ยใช้ภาษาเหมือนกับเป็นนาย ครับ ของภาษา ก็คือควบคุมภาษาให้สละสลวยมีภาษาวรรณศิลป์นะคะที่จุดเด่นของเรื่องหนังสือเล่มนี้ก็คือการใช้ภาษา ขยายของอาจารย์ก็คือเมื่อไหร่ที่มีใครได้อ่าน ค่ะ วางไม่ลงแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าใครได้อ่านหนังสือของคุณวินแล้วเนี่ ค ย รับ จะต้องตามไปอ่านเล่มอื่นๆอีกค่ะ อ่า ค่ะ คนที่จะเป็นนัก นักเขี เขี ย ย น นได้ ต้องเป็นนักอ่านก่อนค่ะ อืม นักเรียนก็เหมือนกันนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะเป็นนักเขียนก็ต้องมีคลังคำของการอ่านสะสมไว้มากๆค่ะ มากพอที่จะดึงลิ้นชักของคำในสมองเนี่ยมาใช้กับผลงานของตัวเอง อย่างน้อยๆเนี่ยค่ะการเป็นนักเขียนเบื้องต้นหรือเป็นนักเขียนน้อยสำหรับวัยเด็ก ครับ ก็สามารถฝึกได้ค่ะ ผมว่าแสดงว่าหนังสือเล่มนี้ถ้าได้อ่านเนี่ยเหมือนกับจะได้การเรียนการสอนให้เป็นนักเขียนไปในตัวเลย จากคำที่คุณวินได้เขียนเอาไว้ ใช่ค่ะ เราจะส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน ครับ พอรักการอ่านเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็อยากจะเป็นนักเขียน อืม ค่ะ หนังสือเล่มนี้ผู้เขียนมีการนำเสนอรูปแบบไหนครับ ค่ะ หนังสือเล่มนี้คุณวินเรียวารินนะ ครั คะ บ ได้นำเสนอโดยรวบรวมบทความ 49 บทความ ครับ ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นบทความสั้นๆที่จะให้ผู้อ่านได้อ่านได้อย่างแบบว่าไม่น่าเบื่อนะคะ ครับ แล้วคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้จบหรือน้องอ่านจบแล้วเนี่ยน้องๆจะได้อะไรจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ถึงแม้ว่าการนำเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องของชีวิตปกติที่เราอยู่ในสังคมนะคะ แต่ว่ามุมมองของคุณวินเดียวารินเนี่ยค่ะจะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับคนในสังคมนะคะ มีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและเรื่องต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ผลตรวจแอนติเจนและแอนติบอดีของเลือดบุคคลกลุ่มหนึ่งเป็นดังตารางนะคะให้มาเรียบร้อยทุกคนเติมก่อนตรวจให้มาแบบนี้นะคะกอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจานผู้ชายทั้ง5คนนี้รู้ได้ไงผู้ชายอ่ะเขาเขียนว่านายอ่ะนายแมนเบอร์นะคะผู้ชายเรียกกันถ้าอย่างเราเรียกกันเรียกอะไรเธอเฮ้ยเรียกเธอเหรอเรียกเธอไม่ค่อยจริงนะส่วนใหญ่จะเรียกอีกคำหนึ่ง แกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเรียกเพื่อนคุณไหมคุณทีนี้ทุกคนในกอไก่มีแอนติเจน A และแอนติเจน B เบิร์ดกอไก่เป็นหมู่เลือด AB เขียนไว้เลยรู้แน่นอนในพัดมากก็ไม่เหลืออะไรแล้วไงขอไข่มีแอนติเจน B ก็อนุมานได้ว่าคิดว่าน่าจะเป็นหมู่ B แหละเพราะคิดว่าพลาสมาน่าจะมีแอนติบอดี้ A อยู่เพราะโจทย์ไม่ให้มาแต่คิดว่าเขียนมาว่าแอนติเจน B ก็คือมีแค่นี้นึกออกปะในคอควายมีแอนติบอดีในพลาสมาเนาะทั้ง A และ B นะคะในพลาสมาเขาแสดงว่าอันเนี้ยไม่มีแอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดงเลยก็น่าจะเป็น O จริงๆตรงเนี้ยน่าจะเขียนแอนติบอดีนะพี่ว่าโจทย์น่าจะทำให้เราสับสนนิดนึงเพราะโจทย์พูดเราเองว่าในพลาสมาต้องเป็นแอนติบอดีนึกออกปะโจทย์น่าจะทำให้เราสับสนนะคะส่วนงองูค่ะมีแอนติบอดี A ในพลาสมานะคะนั้นก็ต้องมีแอนติเจน B ในงองูก็เป็นหมู่เลือด B เหมือนกันซ้ำกันส่วนในจอจานค่ะก็จะเป็นหมู่เลือด A นั่นเองโจทย์ถามว่าถ้าเราให้เลือดนะคะโดยใช้หลักการระบบ ABO นะคะคนที่มีหมู่เลือด B bird หมู่เลือด B รับเลือดจากใครได้บ้างก็รับเลือดจากหมู่ B ด้วยกันได้ 100% ดังนั้นใครคะนายขอไข่ได้เต็มจอดงองูได้ไหมงองูก็ได้งงูก็ได้อีกอันนึงจะเป็นไรระหว่างคอควายก็ได้จอจานหรือกอไก่คะคอควายจอจานหรือกอไก่แน่นอนหมู่คนที่ให้ใครก็ได้เป็นหมู่เลือดนางฟ้าสวยสง่าแบบพี่ก็ต้องหมู่ O ถูกไหมคะดังนั้นใครคอควายค่ะให้ใครก็ได้ก็เลยตอบในตัวเลือกที่2ค่ะได้เนาะได้เลยนะคะอันนี้ค่ะข้อ4ค่ะชายคนหนึ่งอีกแล้วไม่มีผู้หญิงเลยในเรื่องนี้ วายความเท่าเทียมหายไปนะคะไม่ยอมนะคะหญิงคนหนึ่งแต่งโสดเอง มีหมู่เลือด B เบอร์งั้นประสบอุบัติเหตุให้ผู้ชายไปเถอะ หญิงคนหนึ่งมีหมู่เลือด BRH ลบประสบอุบัติเหตุให้มันไปเลยนะคะจำเป็นต้องได้รับเซลล์เม็ดเลือดแดงและพลาสมา
ซึ่งจากประวัติพบว่าเขาเคยได้รับหมู่เลือด B Rh บวกมาก่อนอ่ะตรงนี้มีปัญหาใหญ่โจทย์เริ่มซับซ้อนซ่อนเงื่อนได้มีโคนันแล้วค่ะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวในพลาสมาต้องเป็นอะไรลูกหาแอนติบอดีนะโอเคนะทีนี้ชายคนหนึ่งมีหมู่เลือด B วาดรูปก่อนชายคนหนึ่งน้อยง้อยเงาชายคนหนึ่งอันเป็น B Rh ลบรับเลือดจาก B Rh บวกไปก่อนละว้าวแน่นอนเราบอกแล้ว Rh บวกที่ให้มาค่ะเขาให้อะไรมาด้วยลูกมันมีอะไรมากับเลือดนี้ด้วยเชื้อเอดส์ค่ะ ว้ายไม่ใช่ลูกมันมีอะไรคะแอนติเจนมันมีแอนติเจนมาทีนี้พอ B เบิร์ดได้รับแอนติเจนมา B เบิร์ดต้องมีการสร้างอะไรลูกแอนติบอดีรอและสร้างรอไว้แล้วซึ่งเอาจริงๆนะให้ครั้งแรกอย่างที่บอกให้ครั้งแรกมันยังพอแค่สร้างแอนติบอดีเก็บไว้นึกออกไหมแต่เดี๋ยวแอนติบอดีมันก็จะต้องหายไปในวันใดวันหนึ่งแต่มันก็จะหายนานหน่อยเหมือนเราได้รับวัคซีนโควิดมาเป็นแอนติเจนมาเราก็มีแอนติบอดีรอไว้แล้วถูกปะแล้วก็ฉีดภูมิกระตุ้นทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะแต่มันจะอยู่นานประมาณ2 ปี 3 ปีเลยดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราก็จะไม่ได้ให้เลือดแบบนี้หรอกเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าในอนาคตในช่วงสมมติปีหน้าหรือเดือนหน้าอาจจะต้องการจำเป็นต้องให้เลือดอีกแล้วมันหาไม่ได้จริงๆนึกออกปะเราจะให้บวกไม่ได้แล้วต้องเอาคนที่เป็นลบเท่านั้นมาให้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตกตะกอนแล้วเราจะตายแล้วเพราะว่าเรามีแอนติบอดีรอแล้วนึกออกปะดังนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ทำและในช่วง 2-3 ปีที่เคยให้แบบนี้มาแล้วจะให้ซ้ำไม่ได้ซึ่งในกรณีนี้โจก็ถามได้แหละว่าจะให้ยังไงดีที่จะไม่ลำบากที่ใน B bird Rh ลบเนี่ยไม่ตุยเย่วัตนาเบไอโกไปก่อนนึกออกปะดังนั้นหมู่เลือดของคนให้ต้องดูก่อน ABO คนให้เลือดมันต้องเป็นยังไงโจทย์แยกกันนะโจทย์แยกกันระหว่างเซลล์เม็ดเลือดแดงแล้วก็พลาสมานะดังนั้นในเซลล์เม็ดเลือดแดงเราดูแอนติเจนก่อนหมู่เลือดไหนที่แอนติเจนมันจะตรงกับแอนติบอดีของเขาเราต้องมานั่งดูแล้วคนที่มีหมู่เลือด B มีแอนติเจน B แสดงว่ามีแอนติบอดีอะไรด้วยนะคะ A ด้วยถูกไหมคะดังนั้นให้เม็ดเลือดอะไรบ้างที่จะไปตรงกับแอนติบอดี A AB ให้ไม่ได้แล้วตัดทิ้งถูกไหมหรือหมู่ B เหมือนกันหมู่ B ให้ได้ไหมก็น่าจะได้เพราะว่าอะไรลูกมันมีแอนติเจน B เหมือนกันมันก็เลยมีแอนติบอดี A เหมือนกันนั้นแอนติเจนของ B มันจะไม่ตรงกับแอนติบอดี A แน่นอนมันก็น่าจะให้ได้ O ให้ไหม O ให้ได้อยู่แล้ว O ไม่มีแอนติเจนเนี่ยทีนี้หมู่เลือดของผู้ให้พลาสมาคนให้น้ำเลือดบ้างคนให้น้ำเลือดในน้ำเลือดมีอะไรคะมีแอนติบอดีถูกไหมดังนั้นในหมู่ B เขามีแอนติเจน B bird ดังนั้นใครมีแอนติบอดี B bird ตรงกันไม่ได้ใครมีแอนติบอดีบ้าง O ไงไม่ได้ละมีแอนติบอดีทั้ง2ตัว AB ได้ AB ไม่มีแอนติบอดีมันจะตรงกันนะทุกคนดังนั้นเราจะเห็นว่าต่อมาเราต้องมาดูแล้ว Rh บวกหรือ Rh ลบก่อนเมื่อกี้เราวิเคราะห์แค่หมู่เลือด ABO นะข้อนี้นะทีนี้เรามาดู Rh บวกและลบก่อนบ้างเขาเป็นลบเขาต้องได้รับลบเหมือนกันเท่านั้นดังนั้น B ที่เป็น Rh บวกเราก็ตัด O ที่เป็น Rh บวกเราก็ตัดนึกออกปะตัดหมดเลยเพราะว่ามันเป็นเม็ดเลือดนึกออกไหมดังนั้นเหลือช้อย1และช้อย3เท่านั้นซึ่งช้อย3เราก็ตัดไปแล้วนึกออกไหมคะว่า O Rh บวกตัดไปแล้วเหมือนกันดังนั้นก็เหลือตัวเลือกที่1ข้อเดียวนั่นเองค่ะพลาสมาให้ Rh บวกได้นะคะประมาณนั้นเพราะว่ามันมีแอนติบอดีมาถูกไหมคะมันไม่มีทางตรงกับแอนติเจนเราหรอกนะคะเพราะว่าเขาสร้างแอนติเจนได้ถูกไหมในพลาสมาเขาถ้าเป็น Rh เขาสร้างแอนติเจน
เขาไม่ได้สร้างแอนติบอดีมาให้ตรงกับแอนติบอดีของเราเนกออกปะดังนั้นไม่ตรงกันแน่นอนตอบข้อ1ค่ะจะเริ่มแอดวานซ์ขึ้นเห็นไหมคะเอา2หมู่เลือดมันรวมกันเลยแต่ไม่ต้องเสียใจไปค่ะเราจะไปเรื่องใหม่กันพอดีเลยค่ะ ใครงงเมื่อกี้ไม่สนใจเรามาดูเรื่องนี้ค่ะในเรื่องของระบบขับถ่ายขับถ่ายต้องบอกก่อนว่าง่ายมากมั้งนะคะจะมีจุดหลักๆจุดเดียวที่ออกบ่อยๆขับถ่ายพูดถึงอะไรลูกหมายถึงการเอาอะไรออกมาจากร่างกายคะขับถ่ายไม่ใช่อุจจาระนะคะอุจจาระเป็นของใครอุจจาระเป็นของใครระบบย่อยอาหารค่ะอันนี้ขับถ่ายต้องเป็นปัสสาวะต้องบอกก่อนเลยนะคะในปัสสาวะของเรานะคะจะเป็นการกำจัดสารหนึ่งก็คือเป็นสารที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบพูดง่ายๆก็คือของเสียค่ะของเสียนั้นมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบไนโตรเจนมาจากไหนล่ะไนโตรเจนนะคะมาจากอะมิโนแอซิดแล้วก็ไนโตรเจนัสเบสในนิวคลีโอไทด์อันนี้ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นเรื่องของสารเชื้อโมเลกุลนะคะแต่ว่าไม่ออกแล้วสารเชื้อโมเลกุลไม่ได้ออกเป็นเรื่องเดียวแล้วมันจะผสมกับเรื่องอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่เราไม่ต้องแคร์มากลูกมันไม่เน้นมันเน้นตรงระบบขับถ่ายก็เน้นขับถ่ายแต่ว่าต่อให้มีสารเชื้อโมเลกุลมาปนมันจะเป็นตัวง่ายมันจะไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนนะคะมันจะมีการปัสสาวะในรูปแบบ3รูปแบบเท่านั้นค่ะแอมโมเนียยูเรียยูริกแอมโมเนียยูเรียยูริกเราจะเห็นนะคะว่ามันก็มีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นดังนั้นสิ่งมีชีวิตจะมีการเสียพลังงานแล้วก็เปลี่ยนจากรูปปัสสาวะแอมโมเนียเป็นยูเรียเปลี่ยนจากยูเรียเป็นยูริกมีการใช้พลังงานแล้วเปลี่ยนเป็นรูปที่ใหญ่ขึ้นทำไมคะทำไมถึงต้องยอมเสียพลังงานเยอะขนาดนั้นยอมแบบเหนื่อยทำไมไม่ฉี่เป็นแอมโมเนียไปให้หมดเลยอ่ะทำไมเพราะว่ามีเหตุผล2ประการด้วยกันค่ะเหตุผลประการที่1ก็คือการละลายน้ำเหตุผลนี้ดีที่สุดแล้วใครละลายน้ำได้ดีที่สุดแน่นอนค่ะแอมโมเนียละลายน้ำได้ดีสุดขออนุญาตเขียนเป็นสเกลพลังแบบนี้นะคะว้าสเกลน่าเกลียดมากเป็นสเกลพลังแบบนี้ค่ะเราเห็นว่าแอมโมเนียก็ละลายน้ำได้ดีที่สุดลองมาเป็นยูเรียและยูริกดังนั้นยูริกไม่ละลายน้ำละลายน้ำได้น้อยหรือแย่มากจินตนาการนะคะสัตว์ที่ปัสสาวะเป็นยูริกแอซิดมีใครบ้างคะแรปทอยเลื้อยคลานและนกแล้วก็แมลงเราจะเห็นว่ากลุ่มนี้ขาดน้ำหิวน้ำง่ายไม่ไหวแล้วนึกออกปะต้องการสงวนน้ำในร่างกายดังนั้นทำยังไงก็ได้ต้องปัสสาวะหรือกำจัดของเสียเนี่ยให้เสียน้ำออกไปน้อยที่สุดนะฮะนึกออกปะดังนั้นของเสียตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นพวกเซมิโซลิดค่ะเซมิโซลิดเซมิว่าอะไรลูกกึ่งเหมือนเซมิไฟนอลยังไม่ไฟนอลนะกึ่งจะไฟนอลนะอะไรอย่างเงี้ยหรอปะเป็นเซมิโซลิดของแข็งเหมือนกับว่าเคยเห็นนกฉี่ใส่ไหมมันจะแตะมาเหมือนแบบอุ้ยเหมือนข้าวเหนียวเปียกเลยอะจะแข็งก็ไม่แข็งเหลวก็ไม่เหลวนึกออกปะมันจะแบบพูดไม่ถูกนะฮะมันจะดูแบบน่ากินทีเดียวว้าซึ่งเคยเห็นฉี่จิ้งจกไหมจิ้งจกเป็นสัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่งที่ทุกวันต้องเลี้ยงไว้อะค่ะไม่ได้อยากเลี้ยงก็มาได้ไงไม่รู้งง ก็คือมันก็จะมี2ฝั่งถูกปะฝั่งหนึ่งขาวๆฝั่งหนึ่งดำๆให้ดาวฝั่งไหนคะที่เป็นปัสสาวะมันเคยกินจิ้งจกไหมลูกไม่เคยนะคะดาวฝั่งไหนเป็นปัสสาวะไม่เฉลยนะคิด หลอกฝั่งไหนก็ได้ที่มันเป็นกรดยูริกแอซิดเฮ้ยทฤษฎีเด็กอนุบาลเด็กประถมกรดต้องมีรสชาติยังไงลูกเปรี้ยวดังนั้นค่ะ ลองชิมดูจ้า ลองชิมดูนะครับก็คือฝั่งขาวนี่แหละนะครับจะเป็นปัสสาวะมันจะมีความเป็นกรดเบาๆนะคะทีนี้อย่างเราใส่ลูกน้ำนมเราก็ปัสสาวะเป็นยูเรียไปอีกเหตุผลหนึ่งนะคะเหตุผลนี้ไม่ง่ายมากก็คือความเป็นพิษเราจะเห็นค่ะใครเป็นพิษเยอะสุดก็แอมโมเนียเหมือนเดิมทำไมสิ่งมีชีวิตยอมปัสสาวะไม่แคร์ลูกปลาสัตว์น้ำไม่แคร์ตั้งแต่ว่าสูญเสียน้ำเยอะแล้วเพราะว่าฉันอยู่ในน้ำฉันต้องเอาน้ำเท่าไหร่ก็ได้นึกออกปะเป็นพิษเยอะเหรอแค่อะไรอ่ะปัสสาวะเสร็จปุ๊บก็เจือจางว่ายหนีไปที่อื่นเหมือนเรานั่นแหละเคยว่ายน้ำใช่ไหมคะ ปัสสาวะเสร็จปุ๊บก็ว่ายไปที่อื่นค่ะนึกออกไหมมันก็จะเจือจางในสระว่ายน้ำเองเพื่อนๆก็ว่ายมาหุ้ยแกทำไมน้ำอุ่น เฮ้ยน้ำโดนแดดแกอย่าคิดมากนึกออกปะประมาณนี้
หรือตอนเล่นสงกรานต์ก็เหมือนกัน เราก็จะปัสสาวะใส่น้ำเรียกตำรวจค่ะตำรวจค่ะมีเพื่อนยืนปัสสาวะอยู่ตรงถังน้ำค่ะรู้เลยคนที่ยืนแช่ๆก็คือแอบปัสสาวะอยู่แล้วกะว่าให้มันเจือจางไปเองนึกออกปะมันก็เลยไม่แคร์มากอันนั้นก็คือสามารถปัสสาวะเป็นแอมโมเนียได้เลยนะคะแต่ทีนี้ว่าจริงๆแล้วระบบต่างๆนะคะถ้าเราเรียนในหนังสือเรียนตามห้องเรียนเราเนาะทุกระบบเลยนะเวลาเราเรียนมันก็จะมีตั้งแต่สิ่งมีชีวิตต่างๆก่อนอันหนึ่งแล้วก็ของมนุษย์อันหนึ่งดังนั้นตรงเนี้ยระบบปัสสาวะก็จะพูดนิดนึงแล้วกันพูดถึงว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆอะค่ะมีใครใช้โครงสร้างใดหรือใช้อวัยวะใดในการปัสสาวะบ้างมันจะเป็นอันเดียวที่ยังพูดถึงอยู่นะเพราะว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับของเราที่ใช้ไตในกระบวนการกรองของเสียมันจะคล้ายกันแต่ถ้าเป็นระบบอื่นๆอ่ะจะไม่ค่อยพูดถึงสัตว์อื่นๆเท่าไหร่แล้วเพราะว่าไม่แก่อย่างอันแรกเลยค่ะตัวนี้หนอนตัวแบนนะฮะเราเรียกว่าพานาเลียนะฮะซึ่งหนอนตัวแบนหรือพานาเลียของเราจะใช้อวัยวะในการขับถ่ายที่เรียกว่าโฟโตเนฟฟีเดียค่ะเป็นศัพท์เฉพาะเลยเนาะเนฟฟีเดียเหมือนเนฟรอนหน่วยไตเราชื่อจะคล้ายกันเลยนะฮะซึ่งในโฟโตเนฟฟีเดียค่ะมันจะเป็นแผงแบบนี้อยู่ขนาดลำตัวทั้งสองฝั่งเลยถ้าเราซูมเข้าไปซูมเข้าไปนะคะเราจะเห็นค่ะมันจะมีเซลล์หนึ่งเราเรียกว่าเฟรมเซลล์ในเฟรมเซลล์ค่ะด้านในทำไมถึงเรียกว่าเฟรมแปลว่าไฟถูกไหมคะเหมือนไฟอ่ะเหมือนไม่รู้น้องเกิดทันหรือเปล่านะคะมันจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอันหนึ่งจำได้ไหมลัคกี้เฟรมเตาแก๊สเตาไฟมันจะใช้คำว่าเฟรมนั่นแหละนะฮะเกิดทันไหมไม่รู้เหมือนกัน สมัยนี้ดื่มนมอยู่เลยค่ะตอนนอนกลางวันพี่ก็ได้ยินโฆษณาลัคกี้เฟรมมันดังมากลองไปถามคุณแม่ดูนะคะคุณแม่จะตบข่าวฉาดเป๊ะเก่าเวอร์มันจะมีขนที่เรียกว่าซีเลียอยู่แบบนี้ในเฟรมเซลล์และขนเนี่ยมันจะหมุนวูมันจะเหมือนเปลวไฟเราเลยเรียกว่าเป็นเฟรมเซลล์แล้วรวมๆกันมันก็จะกลายเป็นโฟโตเนฟฟีเดียของหนอนตัวแบนหรือพานาเลียนั่นเองค่ะต่อมาอันนี้ไส้เดือนนะฮะหรือหนอนตัวกลมนะคะมันจะใช้โครงสร้างที่เรียกว่าเนฟเหมือนกันค่ะแต่เป็นเนฟฟีเดียธรรมดาไม่มีโฟโตนะเนฟฟีเดียธรรมดาในกระบวนการขับถ่ายง่ายมากมันก็จะมีรูเปิดในป้องด้านหน้าแล้วก็เป็นท่อคือเหมือนว่าเอาของเสียที่เกิดขึ้นหรือของเหลวที่เกิดขึ้นผ่านเข้าท่อมาและในท่อนะคะก็จะมีเส้นเลือดฝอยมาพันแน่นอนเส้นเลือดฝอยจะทำหน้าที่ง่ายมากก็คือดูดกับสารที่เป็นประโยชน์กลับไปแล้วก็ปล่อยสารที่มันต้องการกำจัดออกมากับปัสสาวะเนี่ยเอาออกมาพร้อมๆกันและสุดท้ายแล้วท่อก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ไหลไปที่กระเพาะปัสสาวะหรือ bladder ก่อนจะปล่อยที่ออกที่รูปัสสาวะของไส้เดือนทุกป้องจะมีหมดเลยนะคะเรียกว่าเนฟฟีเดียต่อมาค่ะของแมลงค่ะแมลงเราจะเป็นระบบหมุนเวียนโลหิตแบบเปิดเนาะของเหลวในร่างกายเขาจะผสมกันเลยกับออกซิเจนถูกไหมคะคือเลือดกับของเหลวในร่างกายก็ผสมกันไปเลยดังนั้นในกระบวนการกำจัดของเสียของเขาจะมีฝอยตรงนี้จะเป็นฝอยขาวๆค่ะแต่พี่ขอจะวาดสีแดง ฝอยขาวแต่จะวาดแดงนึกออกไหมเข้าไปในลำตัวเขาตรงนี้นะคะเต็มเลยเป็นในฝอยตรงนี้ค่ะขออนุญาตเขียนใหม่นะคะภาพมันไม่ชัดเลย เราเรียกว่า Malpighian tubu ค่ะ Malpighian P-I-G-H-I-A-N Malpighian tubu นะคะหรือแปลว่าท่อ Malpighian นั่นเองเป็นชื่อเฉพาะเลยถ้าจะออกชื่อเฉพาะก็ออกท่อเนี้ยบ่อย Malpighian แมลงนะคะ Malpighian tubu ของเราก็จะดูดของเสียหรือดูดสิ่งต้องการกำจัดออกนะในช่องว่างระหว่างลำตัวของแมลงนะคะแล้วก็เข้ามาที่ท่อปัสสาวะแล้วก็ไหลออกไปพร้อมกับรูปัสสาวะรูอุจจาระเลยนั่นเองนะคะและเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะในเรื่องของถ้าเป็นไข่ไก่ไข่นกไข่เป็ดไข่อะไรก็แล้วแต่ค่ะมันจะมีถุงเก็บของเสียที่เรียกว่าแอลแลนทอยอยู่และในกระบวนการกำจัดของเสียของคนนะคะง่ายมากค่ะทุกคนมันก็จะเอาของเสียเข้ามาที่หน่วยไตแต่ละหน่วยค่ะก็จะมีอย่างนี้เลยจินตนาการตามมาทุกคนเลือดเอาเข้ามาที่เส้นเลือดฝอยตรงนี้เส้นเลือดฝอยตรงนี้ที่เรียกว่าเส้นเลือดฝอยโกโมลูลัสตรงนี้นะคะเป็นโกโมลูลัสนะเป็นเส้นเลือดฝอยมันก็จะเกิดการกรองตรงนี้จะเกิดกระบวนการกรองง่ายมากค่ะก็คือเอาสิ่งใหญ่ๆไว้ด้านในเลือดเหมือนเดิมสิ่งที่ออกมากับเลือดไม่ได้ก็คือเช่นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็พวกก้อนโปรตีนอันนี้ต้องจำเลยค่ะเป็นคีย์เวิร์ดที่โจทย์พูดถึงบ่อยมากถ้าสมมติในเลือดเราเจอเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะเราเจอเม็ดเลือดแดงเจอโปรตีนแสดงว่าตรงเนี้ยผิดปกติ
แล้วพอกรองเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ามาสู่ท่อขดส่วนต้นเรียกว่า proximal tubule ท่อขดส่วนต้นส่วนนี้จะมีการดูดน้ำตาลกลับเยอะที่สุดถ้าคนปกติน้ำตาลในเลือดไม่ได้เยอะน้ำตาลจะหมดไปจากส่วนนี้แต่ถ้าคนที่เป็นเบาหวาน เลือดหวานอ่อยเลยลูกจะมีโอกาสที่ดูดไม่หมดและน้ำตาลก็จะไหลมาเรื่อยๆแล้วก็ออกมากับปัสสาวะได้เราจะเป็นคนที่ปัสสาวะหวานค่ะเป็นไงเลิศเผลอน้ำตาลขึ้นตาหุยตาหวานจ้าและท่อขดส่วนกลางนะคะก็จะมีการดูดน้ำในขาลงนะคะและท่อขดส่วนปลายดูดโซเดียมคลอไรด์นะคะแล้วก็ท่อรวมก็จะดูดน้ำอีกรอบหนึ่งหรือดูดสารอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าท่อรวมจะเป็นการดูดน้ำโดยใช้ฮอร์โมนแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งพอดีเดี๋ยวเราค่อยลิงก์ไปก็คือเอาง่ายๆว่าจะเป็นบริเวณที่ควบคุมปริมาณน้ำปัสสาวะอีกรอบหนึ่งแต่ดูดน้ำกับหลักๆดูดที่ลูปออฟเฮเล่หรือท่อขดส่วนกลางนะคะทีนี้เรามาลองดูโจทย์กันสัก1ข้อค่ะเบาๆง่ายมากโจทย์ให้สารกอและสารขอไข่มาและเรามาดูก่อนว่ากอไก่คือสารอะไรก่อนไม่งั้นเราวิเคราะห์โจทย์ไม่ได้เลยนะคะกอไก่โจทย์ให้มาว่าพลาสมาเจอ100ของเหลวที่ผ่านการกรองแล้วเนี่ยเจอ100เหมือนกันแต่ปัสสาวะไม่มีถามว่ากรองได้ไหมกรองได้เลยแต่ปัสสาวะไม่มีแล้วนึกถึงอะไรก่อนเลยกรองได้นะแต่ดูดกลับไปหมดกอไก่ต้องเป็นกลูโคสแน่ๆลูกจำไว้เลยนะมันถาม2ตัวเนี่ย2ตัวนี้เท่านั้นไม่กลูโคสก็โปรตีนนะมีแค่นี้ขอไข่ก่อนหุยในน้ำเลือดมี 4,000 ผ่านการกรองได้นิดหน่อยปัสสาวะไม่มีเหมือนเดิมพบน้อยมากจนไม่สามารถทดสอบได้ดังนั้นจาก 4,000 เจอ 6ถึงก็คือเจอน้อยมากแหละดังนั้นเราถือว่ามันกรองออกมาไม่ได้แต่แรกอยู่แล้วนึกออกปะมีทั้ง 4,000 ออกมา 6ไม่ถึง 1% ด้วยถึงไหมถึงก็คือพูดง่ายๆว่าถึงปะวะไม่ถึงมั้ง ก็คือเป็นโปรตีนแหละก็คือผ่านการกรองไม่ได้ถูกป่ะแต่กลูโคสกรองได้ดังนั้นโจทย์บอกว่าถ้าพบกอไก่ในปัสสาวะมากและขอไข่มากในของเหลวที่ผ่านการกรองแล้วด้วยแล้วก็ในปัสสาวะด้วยแสดงว่าโครงสร้างไหนผิดปกติแน่นอนค่ะถ้าเราเจอขอไข่แสดงว่าโครงสร้างหมายเลข1ผิดปกติแน่นอนถูกไหมคะเพราะว่าขอไข่เป็นโปรตีนก้อนใหญ่จะเจอไม่ได้ส่วนขอไข่ค่ะกอไก่ใช่ขอไข่โปรตีนก้อนใหญ่เนาะส่วนกอไก่เป็นน้ำตาลถูกไหมคะน้ำตาลจะต้องมาดูดที่ท่อขดส่วนต้นหมายเลข3ดังนั้นหมายเลข3และหมายเลข1ผิดปกติตอบตัวเลือกที่3นั่นเองค่ะง่ายไหมวันนี้เราก็เจอกันอีก2เรื่องนะคะก็คือเรื่องของระบบหมุนเวียนโลหิตเนาะซึ่งกลับไปดูก็ได้นะคะมันก็จะเน้นไปตรงบริเวณของหัวใจไปก่อนส่วนไหนทำหน้าที่อะไรส่วนไหนออกซิเจนสูงออกซิเจนต่ำฝากด้วยนะคะแล้วก็บริเวณของระบบขับถ่ายเน้นที่โปรตีนแล้วก็น้ำตาลไว้ก่อนเลยเจอแน่ๆต้องเจอนะคะล่ะค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเวลาหมดนะครับกับพี่นนท์แล้วก็รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ได้ใหม่นะคะอย่าลืมนะคะใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ verb.etvthai.tv นั่นเองนะคะแล้วก็เจอกันตอนหน้าหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้คะแนน A level เชียร์พี่ยาอย่างเต็ม 100% จริงๆไม่ต้องเต็ม100นะคะแค่สัก80พี่ก็ภูมิใจแล้วค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับสาระความรู้กันไปแบบแน่นๆจัดเต็มกันเลยนะส่วนใครที่ตามไม่ทันนะครับไปดูย้อนหลังได้เลยที่ www.etvthai.tv นั่นเองนะครับและถ้าน้องๆคนไหนนะครับมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถเข้าไปฝากคำถามมาได้ที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับพี่เมาส์และทีมงานติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆทำตามความฝันให้สำเร็จกันทุกคนนะครับตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่เมาส์และทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเขาบอกว่างี้นักเรียนครับทดลองปล่อยวัตถุครับให้เริ่มเคลื่อนที่จากพื้นเอียงลื่นไปยังพื้นราบที่มีความฝืดบันทึกเวลาครับข้อนี้เขาบันทึกเวลานะที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่จากอยู่นิ่งจำนวน4ครั้งป้า